สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Visions นะคะได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์เรื่องดังระดับฮิตติดชาร์ตกันแล้วค่ะกับเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์สุดฮอตพร้อมตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก2ค่ายภาพยนตร์ดัง Paramount Pictures และ Universal Pictures ในรายการ Movie ฮิตติดชาร์ต 2018 กับเนสนิสาชลสิวไทยสงฆ์ค่ะเช่นเคยค่ะเราจะมาอัปเดตข่าวคราวโปรเจกต์ภาพยนตร์ใหม่ๆจาก Paramount Pictures และ Universal Pictures กันก่อนเลยค่ะถ้าพูดถึง Amblin Entertainment หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ถ้าพูดว่านี่คือชื่อบริษัทของผู้สร้างภาพยนตร์ดังๆอย่าง E.T. Jurassic Park Jurassic World และตินคงจะร้องอ๋อกันแน่นอนค่ะภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ Amblin Entertainment กับ The House with a Clock in Its Wall เอาละค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก Paramount Pictures และ Universal Pictures กันแล้วค่ะกับตัวอย่างตัวที่2ของภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงของมนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบดวงจันทร์ผลงานการกำกับของผู้กำกับลาลาแลนด์ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของดาราหนุ่มไรอัน กอสลิงกับ First Man พร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องอื่นๆไปติดตามกันได้เลยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการของเราในสัปดาห์นี้ค่ะขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการโรงภาพยนตร์คิดซินีมาที่โรงภาพยนตร์ Eastview Cineplex ศูนย์การค้า Central Eastview เรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราและฝากไว้นิดนึงนะคะกับข่าวประชาสัมพันธ์จากโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ค่ะกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโรงภาพยนตร์ Samsung LED Cinema มิติใหม่ของการชมภาพยนตร์บนจอ LED ครั้งแรกของโรงภาพยนตร์ที่ไม่ต้องใช้เครื่องฉายที่แรกใน Southeast Asia รองรับความคมชัดสูงระดับ 4K ความคมชัดมากกว่าระบบปกติเป็นเท่าตัวรองรับเทคโนโลยี High Dynamic Range HDR ที่ช่วยให้การไล่เฉดสีสามารถทำได้มากขึ้นทำให้ภาพมีสีสันที่สวยงามความสว่างหน้าจอมากกว่าการใช้เครื่องฉายปกติถึง10 เท่าช่วยให้เห็นทุกรายละเอียดของภาพมีให้ชมที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะคะที่โรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex ชั้น 6 สยามพารากอนค่ะหมดเวลาของรายการในสัปดาห์นี้แล้วนะคะพบกับรายการ Movie ฮิตติดชาร์ต 2018 ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เนสนิสาชลสิวไทยสงฆ์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ